นุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับถกไม่เถียงวันพฤหัสบดีที่ 27 สิงหาคม 2569 นะครับวันนี้ทินเปลี่ยนไปครับเป็นวารินสัจเดลมารับหน้าที่แทนคุณทิน1 วันนะครับดำเนินรายการถกไม่เถียงครับซึ่งวันนี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการเมืองนะครับก็ผ่านไปแล้วครับด่านแรกสำหรับรัฐบาลนะครับกับเรื่องของพรก.เงินกู้ 400,000 ล้าน ซึ่งก็แม้จะถูกฝ่ายค้านอภิปรายกันอย่างดุเดือดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผลลงมติก็ผ่านฉลุยนะครับ285 เสียงซึ่งถึงแม้ว่ารัฐบาลจะผ่านด่านแรกไปได้แบบไม่มีปัญหาแต่ด่านต่อไปเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่ง่ายครับโดยเฉพาะมหากาพย์คดีหัวสวที่กำลังเดือดขึ้นทุกขณะและหลายฝ่ายก็จับตามติของกกต.นะครับว่าจะออกมาไม้ไหนสุดท้ายแล้วเนี่ยคดีหัวสวจะกลายเป็นระเบิดเวลาของรัฐบาลอนุทินหรือเปล่านะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันนะครับกับแขกรับเชิญคอการเมืองทั้งสองท่านนะครับขวามือของผมครับคุณจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสายมือของผมนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านอีกรอบนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพรก.เงินกู้เงิน 400,000 ล้านนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีการโหวตพรก.เงินกู้ 400,000 ล้านโดยแบ่งเป็น2ก้อนนะครับก้อนแรกเนี่ย 200,000 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือเยียวยาประชาชนเกษตรกรและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตพลังงานส่วนอีกก้อนหนึ่ง 200,000 ล้านเนี่ยเพื่อใช้เป็นทุนในการส่งเสริมการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานทดแทนซึ่งผลการลงมติเนี่ยเรียกได้ว่าฉลุยเลยนะครับมีภาพประกอบด้วยครับดูสิครับเห็นชอบ285 เสียงไม่เห็นชอบ141 เสียงงดออกเสียง52 เสียงจากผู้ลงมติทั้งหมด478 เสียงนะครับคือภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยแน่นอนนะครับไม่แตกแถวแล้วก็ยังมีเสียงจากพรรคประชาชาติ5 เสียงเศรษฐกิจ3 เสียงรวมไทยสร้างชาติ2 เสียงเพื่อชาติไทย2 เสียงและพรรคการเมืองขนาดเล็กอีก8 เสียงนะครับขณะที่ฝ่ายค้านก็แข็งแรงครับพรรคประชาชนประชาธิปัตย์จับมือกันโหวตไม่เห็นด้วยยกเว้นมีงูเห่าของพรรคประชาชน1 เสียงอย่างสุริยาวงศ์อารีสสอุดรธานีพรรคประชาชนที่ลงมติเห็นชอบนะครับแต่ความน่าสนใจนั้นอยู่ที่สสกล้าทำ48 คนครับโหวตงดออกเสียงซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหัวหน้าพรรคอย่างร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าด้วยนะครับแม้กระทั่งพรรคไทยรวมพลังของคุณกังฟูก็โหวตสวนรัฐบาลไม่เห็นด้วยนะครับเรามาฟังมุมมองของทั้งสองท่านกันดีกว่านะครับว่าเห็นอย่างไรบ้างครับกับท่าทีของพรรคกล้าทำครับพี่ตู่ครับผมว่ากล้าทำเขาอยู่ในจุดที่นั่งรอ แล้วก็ไม่ปลีปลามก็คือคนที่ผ่านกลไกรัฐและก็รู้ว่าถ้าขยับแล้วเนี่ยจะมีผลลัพธ์อย่างไรเพราะฉะนั้นเขาสู้ยืนนั่งรออย่างสงบก็ถ้าภาษาเสือก็เลียแผลให้แห้งไม่ต้องไปสำแดงอะไรก็ยืนในท่วงทำนองกันแบบนี้ส่วนพรรคฝ่ายค้านอย่างประชาธิปัตย์อย่างประชาชนเขาก็ต้องยืนกันแบบอย่างที่ว่าแต่ว่าเรื่องพรก.เงินกู้พอผ่านด่านศาลรัฐธรรมนูญมาก่อนนั้นนะครับเมื่อวานจึงเป็นเรื่องที่ง่ายละนะครับมันไม่ยากคือหมายความว่าการกราพระราชกำหนดโดยเฉพาะเรื่องเงินกู้เนี่ยนะครับที่ทุกครั้งที่มีการกู้เนี่ยเนื่องจากว่าไม่ต้องการจะใช้รูปแบบพระราชบัญญัติแบบงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพราะว่าจะต้องตั้งคณะกรรมาธิการจะต้องแปรยติก็ใช้อำนาจของฝ่ายบริหารใครมาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับไม่ว่าประชาธิปัตย์เป็นหรือแม้กระทั่งยุคพรรคเพื่อไทยไทยรักไทยต่างก็ใช้ลักษณะพรก.ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับส่วนว่าผลลัพธ์แต่ละยุคก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ไปตรวจสอบกันตามหลังประเภทที่ไปกู้เพื่อจะไปนะครับไปจัดการผักตบชวาก็มีสมัยก่อนนะครับบิยาซาว่าก็คือทุกสมัยแต่ผมมองว่าสาระที่สำคัญก็คือว่ากระบวนการใช้ถัดจากนี้ไปว่าจะมีลักษณะเนี่ยนะครับจะสอบไปในทางที่ทุจริตหรือไม่นะครับเพราะว่าเงินในส่วนไอ้ก้อนที่2เนี่ยมันยังไม่ได้ออกในเรื่องพลังงานในระยะเปลี่ยนผ่านเพราะฉะนั้นที่อภิปรายกันมานั้นนะก็ต้องดูว่าหลังจากนี้ในส่วนของรัฐบาล
จะไปควบคุมดูแลเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณอย่างไร ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านจะต้องตามประกบติดถัดจากนี้ไป ครับสองก้อน ครับ โอเคไหมครับสองก้อนแบ่งสองก้อนแบบ ก็ นี้ โอเคครับ ผมคิดว่าคงไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลสำหรับรัฐบาลเพราะว่าเสียงก็ท่วมท้นนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจคือเราเห็นพรรคฝ่ายคอยในพรรคฝ่ายค้าน ฝักฝ่ายคอย ตั้งแต่หลังเลือกตั้งเลยครับเราก็เห็น ครับ ปรากฏการณ์แบบนี้มาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการเข้าชื่อนะครับในการยื่นสารรัฐธรรมนูญก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องการโหวตอะไรต่างๆเนี่ยเรามักจะเห็นพรรคฝ่ายคอยที่อยู่ในพรรคฝ่ายค้านเนี่ยเสมอนะซึ่งมันก็สะท้อนปัญหาถึงเอกภาพในฝ่ายค้านเหมือนกันนะว่าหลังจากเนี้ยกลไกหรือกระบวนการตรวจสอบจะเป็นยังไงนะผมทำนายล่วงหน้าเลยครับคุณวารินทร์พี่ตู่ตัวเลขที่เราเห็นเมื่อสักครู่อะ ครับ นั่นน่ะจะเป็นตัวเลขถ้ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ออกมาแบบเนี้ยไม่บวกไม่ลบจากตัวเลขที่เราเห็นการโหวตเรื่องกฎหมายพรก400,000 ล้านแบบนี้แน่นอนนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าเสียงรัฐบาลนั้นเนี่ยก็ยังคงมีเสถียรภาพอยู่นะครับแต่เอกภาพในฝ่ายค้านต่างหาก ครับ ที่กลับกลายเป็นเกิดคำถามตรงนี้ขึ้นมานะหลังจากนี้การตรวจสอบนะครับในเรื่องของเงิน400,000 ล้านตรงเนี้ยก็ต้องไปดูกันต่อแหละครับว่า200,000 ล้านแรกเป็นเรื่องการเยียวยาอีก200,000 ล้านเป็นเรื่องการจะวางรากฐานในเรื่องของพลังงานทดแทนเนี่ยจะขับเคลื่อนได้จริงมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคือก่อนหน้านี้มีการยื่นกฎหมายฉบับนี้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าเป็นการเสนอกฎหมายที่ขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ คนก็ต้องถามว่าศาลเนี่ยจะมีการพิจารณาแยกส่วนไหม ครับ นะระหว่าง 200,000 ล้านแรกกับอีก 200,000 ล้านที่เป็นก้อนข้างหลังนะแต่ท้ายสุดไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าโดยหลักของกฎหมายเขาจะไม่พิจารณาแยกส่วนอยู่แล้ว ครับ ถ้าขัดก็ขัดทั้งฉบับ ถ้าไม่ขัดก็คือไม่ขัดทั้งฉบับ เพราะฉะนั้นกระบวนการในการตรวจสอบเหล่านี้ในเรื่องประสิทธิภาพความคุ้มค่าในการใช้จ่ายเงิน ครับ หรือจะทำได้ตามแผนจริงหรือไม่เป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรแล้วล่ะครับ ฟังจากที่อาจารย์วิเคราะห์เนี่ยดูเหมือนกับว่ารัฐบาลจะมีความมั่นคงนะครับ ครับ แล้วฝ่ายคอยนี่จะคอยเกอร์ไหมครับ มีโอกาสจะเกอร์ไปสักพักใหญ่ๆนะ ฮะ เพราะชั่วโมงนี้เนี่ยก็มีข่าวมานะครับว่าถ้ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้น อาจจะมีการเติมพรรคร่วมรัฐบาลเข้ามา อ่า นะแต่ณวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลย เสียงรัฐบาลที่ออกมาจากการโหวตเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเขามีเอกภาพสูงนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเติมเข้ามาเนี่ยวันนี้โควต้ารัฐมนตรีนะครับรอกันจนถึงปากซอยแล้วอะครับ ครับ นะฮะแล้วยิ่งเติมเข้ามาบวกพรรคการเมืองต่างๆ เข้ามาอีกสักประมาณสัก58-60นะคงไม่ต้องบอกชื่อว่าพรรคไหนนะเขาก็คงทราบกันทั่วเมืองอยู่แล้ว ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเติมเข้าไป58-60เนี่ยจากพรรคฝ่ายคอยเนี่ยนะครับยิ่งทำให้โควต้ามนตรีนั้นบริหารจัดการยากขึ้น การบริหารทางการเมืองที่มีเสียงมากเกินไปนะครับก็อาจจะเป็นความยากลำบากที่มากขึ้นด้วยซ้ำ ครับเมื่อสักครู่กล้าทำแล้วไทยรวมพลังเหรอครับ คืออย่างนี้คือผมดูว่าพรรคการเมืองเนี่ยหลังจากมีการจัดตั้งรัฐบาล ตอนแรกใครก็ไม่คาดคิดว่าพรรคกล้าทำเขาจะหลุด แล้วพรรคเพื่อไทยจะเข้ามาแทน เพราะว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นคนเคลียร์พรรคภูมิใจไทยออกยึดตำแหน่งมหาไทย ครับ แล้วก็พรรคกล้าทำมาโหวตเลือกคุณอนุทินแต่แผลที่ใหม่ก็คือแผลตอนไปเลือกตั้ง แล้วมีปัญหาในบางเขตประมาณร่วมสัก20 เขต ครับ จึงเป็นแผลใหม่ แต่นี่นะครับการเมืองก็มีการพลิกแปลงกันโดยตลอด ขณะนี้กระแสข่าวซึ่งมันแรงและยังไม่มีใครออกมาปฏิเสธ คือการควบรวมพรรคนะครับ คือหมายความว่ากล้าทำไปควบรวมกับพรรคเพื่อไทย ตอนแรกเนี่ยนะครับ ผมได้ยินข่าวชิ้นนี้เนี่ยผมก็ไม่เอะพอคุณทักษิณมาขยับที่ดุสิตธานีและเนี่ยนะครับ และที่สำคัญ แกนนำทั้งสองพรรคเนี่ยไม่เคยออกมาปฏิเสธข่าวนี้เลย ผิดกับดิวโมนาโก ผิดกับเรื่องราวอื่นๆจะต้องออกมาสวนเลย ถามว่านี่นะครับ ถ้าดิวนี้มันจบจริง ครับ พรรคกล้าทำซึ่งเป็นเงื่อนไขของพรรคประชาธิปัตย์และพรรคประชาชน ก็จะไม่มีต่อไป เพราะว่าชื่อพรรคนี้ก็จะไม่มี เพราะก็จะไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยก็จะเป็น132ก็ขึ้นอยู่กันว่ารัฐบาลโดยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยถ้าเขาไม่ไว้วางใจสถานการณ์นี้ ว่าเดินจนกระทั่งรอให้เกิดเรื่องนะครับเขาอาจจะถูกเปลี่ยนจากแกนนำพรรครัฐบาลมาเป็นพรรคฝ่ายค้านพรรคเดียวก็ได้นะครับดังนั้นถ้าเรื่องนี้ถ้าเดินเร็ว ผมเชื่อว่าคุณอนุทินต้องใช้ช่องการยุบสภาแต่ว่านี่นะครับให้ดูประเด็นเรื่องบัตรเลือกตั้ง ครับ นะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยในวันที่ 28 กันยานี่ก็จะเป็นจุดชี้นะครับ50-50 เลย ครับ รับก็ได้ไม่รับก็ได้
ถ้าอธิบายว่ารับก็แบบที่อาจารย์บวรศักดิ์เคยได้อธิบาย แบบว่าไม่รับแบบที่อาจารย์วิษณุเครืองามได้อธิบายความกันเอาไว้ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้มีการประเชิญสืบ ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญจะใช้วิธีนี้กันเลยนะครับแล้วเมื่อวานที่น่าสนใจก็คือว่าการให้ประธานกกตเข้าไปร่วมรับฟังด้วย ครับ ในฐานะที่ไม่ได้เป็นพยาน แต่ว่าศาลต้องมีการอนุญาตเนี่ยผมเชื่อว่านี่นะครับดูว่าเรื่องนี้เหมือนไม่มีอะไร แต่ว่ามันเป็นเงื่อนไขของการปักรอเพราะหมายความว่าวันที่ 28 นะครับการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการสำคัญเนี่ยได้เดินครบถ้วนแล้ว ครับ งบประมาณรายจ่ายประจำปี 70 ซึ่งจะใช้ในวันที่ 1 ตุลาก็เสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าให้จับตาดูว่านะครับท้ายที่สุดเขาจะเลือกรับหรือไม่รับ ถ้าไม่รับก็เป็นโมฆะล้มกระดานการเลือกตั้งทั้ง 500 คนไปนะครับส่วนระหว่างทางก็เป็นเรื่องของการเรื่องหัวสวนะครับซึ่งก็จะเป็นกระแสที่แรง ครับ รวมกระทั่งเรื่องการโกงไอ้ข้อสอบส่วนท้องถิ่น ครับ ซึ่งวันนี้ก็เริ่มทยอยจับ ครับครับ เดี๋ยวเราได้คุยเรื่องหัวสวกันต่อนะครับ แต่ไปดูสีสันในสภากันหน่อยนะครับ มีการถูมือลูบปากกันด้วยนะครับ ประชดประชันจนต้องมีการให้ถอนคำพูดหรือว่าถอนกิริยาท่าทางกันเลยนะครับ สีสันการอภิปรายเมื่อวานนี้นะครับช่วงที่เข้มข้นที่สุดของทางฝ่ายค้านเนี่ยก็คงไม่พ้นช่วงของคุณไอซ์รักชนกนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนที่โดนสสภูมิใจไทยเนี่ยลุกขึ้นประท้วงกันแบบสนั่นเลยนะครับไฮไลท์ของการอภิปรายคือคุณไอซ์เนี่ยตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเงินกู้ 200,000 ล้าน ที่รัฐบาลระบุว่าจะเอามาใช้เปลี่ยนผ่านพลังงานก้อนที่2เนี่ยนะครับโดยเธอกังวลว่าอาจจะเป็นเพียงคำพูดสวยหรูหรือไม่ก่อนจะทำท่าถูมือแล้วเอามือลูบปากนะครับไปฟังเสียงคุณไอซ์กันหน่อยครับในช่วงนี้ดิฉันตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งที่รัฐบาลอยากจะทำจริงๆในเงินกู้ก้อน 200,000 ล้านหลังเนี่ยค่ะไม่ใช่การที่จะมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ใช่จะมาเป็นการเปลี่ยนถ่ายพลังงานอะไรแบบนั้นหรอกแต่ว่าสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในรายละเอียดก็คือเงินก้อนนี้ค่ะสุดท้ายมันจะกลายเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับกลุ่มก้อนการเมืองในระบอบสีน้ำเงินซึ่งสสฝากฝั่งรัฐบาลเนี่ยดิฉันก็เข้าใจนะคะว่าท่านจะต้องรีบสไลด์หน้าออกมาเพื่อที่จะปกป้องเงินกู้ก้อนนี้แต่ว่าดิฉันจะบอกว่าอาจจะไม่ได้เป็นเพราะว่าห่วงพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆคนตอนนี้กำลังทำแบบนี้ท่านประธานแล้วก็ลูบปากนะคะเพราะว่าถ้าเงินก้อนนี้เนี่ยใช้เมื่อไหร่อาจจะมีหลายคนที่เรียกว่าตั้งเนื้อตั้งตัวสร้างเนื้อสร้างตัวกันได้เลยทีเดียวนะคะและในตอนท้ายนะครับในตอนท้ายเนี่ยคุณไอซ์ยังได้กล่าวถึงคุณเอกนิติธันประภาสรองนายกรัฐมนตรีคลังซึ่งช่วงหนึ่งเธอบอกว่าท่านยังจำความรู้สึกในวันที่ท่านเป็นข้าราชการแล้วก็ถูกนักการเมืองชั่วๆเลวๆเอาโครงการแปลกๆใส่มือวันนั้นน่ะท่านรู้สึกอย่างไรเท่านั้นแหละครับประธานสภาเนี่ยขอให้คุณไอซ์ถอนคำว่านักการเมืองชั่วๆเลวๆทันทีเลยนะครับไปฟังเสียงคุณไอซ์กันครับสุดท้ายนี้ค่ะท่านประธานดิฉันอยากจะบอกว่าท่านเอกนิติเนี่ยท่านดูเชื่อมั่นอย่างมากจริงๆนะคะว่าเงินก้อนนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่อะไรบางอย่างอย่างที่ท่านเชื่อการแก้ไขวิกฤตการเปลี่ยนถ่ายพลังงานการที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะคะไปสู่เรียกว่าพลังงานสะอาดดิฉันอยากถามว่าท่านไปเอาความมั่นหน้ามั่นใจนี้มาจากไหนท่านเคยลองหันกลับไปถามเนี่ยค่ะข้าราชการที่มานั่งฟังแทนท่านปลัดสำนักงบประมาณอื่นๆที่ร่วมประชุมหรือว่าร่วมชะตากรรมในโครงการนี้กับท่านไหมท่านเคยลองหันไปถามเขาไหมว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับโครงการที่ขอเข้ามาเขารู้สึกอย่างไรกับหลักเกณฑ์ที่มันไม่มีมาตรฐานหรือว่าโครงการที่มันบังคับบีบคอให้เขาทำอ่ะเพราะว่าดิฉันเนี่ยไม่แน่ใจว่าท่านยังจำความรู้สึกในวันที่ท่านเป็นข้าราชการแล้วก็ถูกนักการเมืองชั่วๆเร็วๆเนี่ยมาเอาโครงการที่มันแปลกๆใส่มือเนี่ยวันนั้นน่ะท่านรู้สึกยังไงวันนี้นะคะถ้าท่านยังมีสามัญสำนึกยังมีจิตสำนึกแบบนั้นอยู่ดิฉันก็อยากจะให้ท่านปกป้องข้าราชการในกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณท่านรัชนกครับนิดเดียวท่านใช้คำว่านักการเมืองชั่วๆเร็วๆเนี่ยผมขอให้ท่านถอนคำนี้ก่อนนะครับท่านยังไม่ได้ระบุว่าเป็นใครท่านควรถอนครับมันเป็นคำที่ควรใช้คำสุภาพเนื้อหาและความหมายเดิมท่านประธานแนะนำได้ไหมคะดิฉันนึก
เร็วๆไม่ออกเลยค่ะ ท่านจะใช้คำว่านักการเมืองไม่ดีนักการเมืองอะไรก็ได้ครับแต่ว่าการใช้คำว่านักการเมืองชั่วๆเร็วๆเนี่ยผมคิดว่าไม่เหมาะสมเป็นคำที่ไม่สุภาพนะครับได้ค่ะท่านประธานดิฉันขออนุญาตถอนจากคำว่านักการเมืองชั่วๆเร็วๆเป็นนักการเมืองที่ไม่ดีค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะท่านประธานมันขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาฟังมุมมองของทั้งสองท่านกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งคุณจตุพรคุณตู่นะครับที่ผ่านการอภิปรายในสภามานับไม่ถ้วนแล้วนะครับว่ามองเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับแต่ขออนุญาตพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาถกไม่เถียงกันต่อในช่วงหน้าครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป กลับมาถกไม่เถียงกันต่อนะครับเมื่อสักครู่ที่ทิ้งค้างไว้นะครับคืออยากฟังมุมมองของพี่ตู่จตุพรหน่อยครับว่าการใช้คำว่าชั่วๆเร็วๆกับนักการเมืองในการอภิปรายในสภาเนี่ยมันแรงถึงขนาดต้องถอนคำพูดเลยไหมครับคือตามปกติเนี่ยนะครับคือประธานสามารถสั่งได้ หรือแม้กระทั่งสสด้วยกันยกขึ้นมาประท้วง แล้วก็ให้ถอนคำพูด แต่ว่าแทคติกทางการเมืองนั้นเนี่ยนะครับถ้ากรณีถูกสั่งถอนเนี่ยถ้ามือเขาเก่าซึ่งไอ้ก็เริ่มเก่าแล้วเนี่ยเขาก็ใช้การทำซ้ำว่าให้ถอนว่ายังไงคำเนี้ยแล้วก็พูดซ้ำกันอีกรอบคำนี้มันก็กลายเป็นคำที่เป็นปัญหาขึ้นมาเห็นไหมคือในทางการเมืองนั้นเนี่ยครับบางเรื่องให้ปล่อยลื่นไหลกันไปเลยก็มันก็จะไม่เกิดเรื่อง ผมเคยอภิปรายไหมในฐานะพรรคฝ่ายค้านหรือแม้กระทั่งรัฐบาลก็ตามถ้าต้องการให้เป็นประเด็นก็ต้องยั่วให้ประท้วงนะครับก็คือหมายความก็พอไปตะครุบพัวเนี่ยนะครับไอ้เรื่องที่คนสนใจน้อย มันก็จะกลายเป็นเรื่องสนใจหลักเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้แท็กติกเนี่ยนะครับในมืออภิปรายต่างๆไม่นะคุณไอ้แกก็เรียกเห็นไหมพวกที่จะต้องเสนอหน้ามาอะไรมาเห็นไหมเพราะว่าแกก็ต้องยั่วแกก็ต้องเรียกเหมือนกันคือมันจะเป็นประเด็นใหญ่ไม่ได้ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่เข้าไปตะครุบพอตะครุบมันก็เป็นประเด็นขึ้นมาก็เป็นแท็กติกนี่นะครับของสภาเป็นเรื่องปกตินะครับส่วนเรื่องคำว่าชั่วคำว่าเลวก็ใช้กันเป็นปกติก็อยู่ที่ว่านี่นะครับว่าณขณะนั้นประธานสภาจะทำหน้าที่และจะใช้ดุลพินิจอย่างไรซึ่งความเป็นจริงผมเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นใครเนี่ยก็ไม่มีเหตุจำเป็นนะครับแต่ว่าพอไปติดกับพูดง่ายๆว่ารองประธานทำหน้าที่ประธานไปติดกับคุณไอ้เข้าเห็นไหมคุณไอ้ก็ทำซ้ำประเด็นนี้ก็เป็นคำใหญ่ทั้งที่พูดลื่นไหลไปใครก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับทั้งฝั่งรัฐบาลเองก็เข้มข้นไม่แพ้กันนะครับในการประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับท่ามกลางกระแสการคัดค้านอย่างหนักจากฝ่ายค้านเหมือนกันนะครับคือคุณจุติไกรฤกษ์ครับสสพิษณุโลกพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ลุกขึ้นอภิปรายสนับสนุนพรก.ฉบับนี้อย่างสุดตัวนะครับโดยบอกว่าประเทศเนี่ยกำลังเผชิญกับวิกฤตความจำเป็นพร้อมกับเปิดชื่ออดีตนายกและนายกปัจจุบันอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูลรวมถึงทีมครม.เศรษฐกิจชุดนี้ทั้งคุณเอกนิติคุณสุภจีคุณศรีศักดิ์โดยยกย่องนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณที่นายกอนุทินและทีมคณะรัฐมนตรีชุดนี้เนี่ยได้เข้ามาถูกที่ถูกเวลาเพื่อกู้วิกฤตชาติไปฟังเสียงกันก่อนนะครับเรียนว่าให้กำลังใจท่านนายกรัฐมนตรีให้กำลังใจท่านเอกนิติว่าตัดสินใจยุทธศาสตร์เชิงรุกเดินมาถูกทางแล้วครับที่ประมาณการว่าวิกฤตสงครามที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจยังไม่จบสิ่งที่ต้องบันทึกไว้ในสภานี้ก็คือนายกรัฐมนตรีในอดีตที่รักษาประเทศไทยไว้ให้รอดคนไทยให้รอดท่านชวนหลีกภัยท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและท่านอนุทินผมย้ำนะครับว่าประเทศไทยเป็นหนี้บุญคุณท่านชวนท่านธารินท่านสุภชัยพานิชภักดิ์เป็นหนี้บุญคุณท่านอภิสิทธิ์ท่านกรจาติกวณิชเป็นหนี้บุญคุณท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหนี้บุญคุณท่านอาคมเต็มพิทยาภัยศิษฐ์และวันนี้เราก็เป็นหนี้บุญคุณของท่านอนุทินท่านเอกนิติสุภจีศรีหศักดิ์อย่างน้อยทั้ง3คนไม่ใช่นักการเมืองแต่มาถูกที่ถูกเวลาในขณะที่ประเทศไทยนั้นมีปัญหา
แล้วจะใช้หนี้บุญคุณนี้ยังไงดีครับอาจารย์ คือต้องบอกอย่างนี้ครับ อันนี้ก็มันก็เป็นสิ่งของการพิปรายของฝ่ายรัฐบาลนะเขาก็ต้องอวยอยู่แล้ว ฮะ นะก็เป็นเรื่องปกติแล้วครับนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เนี่ยบทบาทของสามแม่ครัวดูจะเงียบไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการพูดถึงสามแม่ครัวไงนะว่าท่านเป็นคนนอกเสียสละเข้ามาอะไรต่างๆแต่อย่าลืมนะครับว่าการทำงานทางการเมือง หรือว่าการดำรงตำแหน่งสาธารณะเนี่ยมันเป็นเรื่องของการอาสานะแล้วก็เป็นเรื่องการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ใช่ไหมครับ นะอันนี้ก็คือสิ่งที่คือจะอวยอะไรกันในสภาเนี่ยในฐานะรัฐบาลเนี่ยก็มีลิมิตซะหน่อย คนดูเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็ตามทันนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าก็เบาๆหน่อยนะครับ ครับ อวยนอกสภาก็ไม่เป็นไรแล้วครับ ครับ ในสภาก็เบาๆหน่อยแล้วกัน เอาเท่าที่จำเป็นเอาเท่าที่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ในการที่จะพูดในการที่จะพิปรายในสภา ครับ นะครับเพื่อให้มันกลายเป็นสภาที่เป็นพื้นที่ของประชาชนจริง ๆ เพราะวันนี้สภาเองไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวก็ถูกตั้งคำถามถึงเรื่องประสิทธิผลของระบบรัฐสภา ว่าตกลงแล้วเนี่ยระบบรัฐสภาประเทศไทยยังคงเป็นพื้นที่ในการที่จะให้เกิดการแก้ปัญหา พื้นที่ในการที่จะสะท้อนความเป็นตัวแทนของประชาชน ครับ พื้นที่ที่จะทำให้เกิดการมีส่วนร่วม หรือการแก้ปัญหาของประชาชนได้แท้จริงหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือสิ่งที่ผู้แทนราษฎรหรือสวต่างๆ ต้องตระหนักในสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ ครับ คือมันต้องรับใช้ประชาชนไม่ใช่เหรอครับ ผมนี่เคยรู้จักกันตั้งแต่เด็ก ฮะ คุณจุติไกร แก ฤก ก ษ์ ดดันอะไรให้ต้องอวยขนาด คือ นี้ อย่างนี้ ฮะ ที่แกเอ่ยชื่อกันมาเนี่ยตั้งแต่คุณชวนคุณอภิสิทธิ์พลเอกประยุทธ์ แกเป็นครม.ร่วมคณะหมดเลยนะ อ่า ขาดแต่คุณอนุทิน ที่ว่ายังไม่ได้เข้ามาเป็นครม.คือหมายความว่าที่เอ่ยมาแต่ละคนที่ว่าในทุกยุคที่ว่าเนี้ย อ่าฮะ นะครับก็คุณจุติไกรฤกษ์เนี่ยนะครับ ก็เป็น เผื่ ค อ ร จะได้ ม.เข้าตา ได้ทั้งสิ้น ก็อาจจะมองแบบขำขันว่าแล้วคุณอนุทินไม่คิดแบบ3 คนนู้นบ้าง โอ้ แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับศิลปะในการอธิบายมันก็เป็นในบทบาทของแต่ละคนนะครับท่วงทำนองแบบนี้เราคนฟังทั่วไปอาจจะมีความรู้สึกว่ามันจะต้องตอบแทนอะไรกันถึงขนาดนั้นเชียวหรือแต่ว่าในทางการเมืองเขาไม่ได้พูดให้ประชาชนฟังเขาพูดให้คุณอนุทินฟัง แต่เขาใช้สภา ก็นี่ไงการเมืองโดยนะครับนักการเมืองเนี่ยนะครับที่เราเข้าใจว่าบางเรื่องไปพูดได้ยังไงนะครับก็เขาไม่ได้พูดให้เราฟัง เราก็ฟังเราก็จะเข้าใจอีกอย่าง แต่เขาต้องการให้คนที่มีโอกาสแต่งตั้งนะครับครม.ใหม่นะครับจะได้ระดับตับฟังนะครับเพราะฉะนั้นนักการเมืองเวลาจะสื่อสารนั้นก็เขาจะวางเป้ากันไว้ที่ใคร ครับ นะครับเสียงของประชาชนวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรก็ช่าง แต่คนที่มีอำนาจในการแต่งตั้งเนี่ยนะครับเขาฟังแล้วเขาสบายใจ ดังนั้นเนี่ยนะครับนักการเมืองที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากเหมือนกัน ครับ เขาพูดต้องการให้คนที่ฟังนะครับและมีอำนาจที่จะดำเนินการนะครับมีอิทธิพลสูงเนี่ยนะครับมีความพึงพอใจ นั่นคือประสบความสำเร็จ ส่วนชาวบ้านฟังจะขัดหูขัดตาก็ไม่เป็นไรหรอก แล้วจะปรับครม.แล้วเหรอครับ ไอ้นี่ไม่มีใครรู้ว่าหนึ่งเนี่ยถ้าเรื่องบัตรเลือกตั้งมันมีเหตุมันก็ไม่ทันปรับ อ่า นะครับเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ถ้าไม่มีการควบรวมพรรคนะครับสถานการณ์ก็ไม่น่ากังวลอะไร แต่ถ้าควบรวมพรรคเนี่ยผมว่าคุณอนุทินไม่นั่งรอเสียงหรอกนะครับและรวมกระทั่งไอ้เรื่องอื่น ๆ ต่างๆณขณะนี้ ครับ การเมืองต้องประเมินกันตอนต่อตอน นะครับวันต่อวันนะครับวันนี้ดูแข็งแรง เพราะว่าเพิ่งผ่านเมื่อวานมา อ่าฮะ 285 แต่ก็เป็นวันก็285นั้นมันก็ไม่ได้ผูกลากยาวกันไปนะครับเสียงงดออกเสียงเนี่ย52 เสียงเนี่ยไม่รู้ว่าเนี่ยนะครับมันจะดึงออกจากรัฐบาลมาบวกกับที่จุดพักนะครับถ้ามีการควบรวมกันนะครับและเดิน 1 2 3 4 อย่างนั้นการเมืองของประเทศไทยนั้นอะไรก็เกิดขึ้นมาได้ ลองดูนี่ครับปรากฏการณ์เลือกตั้งปี 66 เกิดเรื่องราวมากมาย ไม่ว่าปรากฏการณ์ของคุณเศรษฐานะครับพรรคเพื่อไทยข้ามขั้วมา ปรากฏการณ์คุณนุ้งยิ่งปรากฏการณ์คุณอนุทิน ทุกเรื่องนี้นะครับแหวกเนี่ยนะครับ ครับ ท่วงทำนองในการจัดตั้งรัฐบาลของโลกนี้ก็ว่าได้ ครับประเทศไทยเรามีอะไร ครับ ให้น่าสนใจกันอยู่เสมอ ครับ
มาที่อีกคู่หนึงครับคุณไอติมกับคุณสุภชัยนะครับแล้วก็เรื่องของปมสำนวนหลุดนะครับสวนะครับจากกรณีที่เมื่อวานนี้คุณสุภชัยใจสมุทรสสแบบบัญชีรายชื่อและฝ่ายกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยแถลงข่าวตั้งคำถามถึงกรณีเอกสารของคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนคดีชุดที่ 26เนี่ยหลุดออกมา และก็ถูกนำมาเผยแพร่โดยไอติมและไอลอนะครับขณะที่วันนี้นะครับทางสวพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์ก็รับไม้ต่อจากคุณสุภชัยครับตั้งคำถามไปถึงไอติมแล้วก็ไอลอนะครับถึงความถูกต้องและแหล่งที่มาของข้อมูลว่าเข้าข่ายผิดกฎหมาย PDPA หรือเปล่านะครับล่าสุดเนี่ยทางผู้สื่อข่าวได้หยิบยกเรื่องดังกล่าวไปถามคุณไอติมพฤทธิ์วัชรศิลป์สสพรรคประชาชนซึ่งไอติมก็เปิดเผยนะครับว่าตนเองเนี่ยไม่ได้เอาเอกสารไปโพสต์บนโซเชียลมีเดียหรือโชว์ในการให้สัมภาษณ์ที่ไหนพร้อมฝากถึงคุณสุภชัยและสวพิสิทธิ์นะครับว่าถ้าท่านสามารถช่วยเรียกร้องให้กกตส่งเอกสารกลับมาที่กรรมาธิการเกี่ยวกับการทำงานของอนุที่ 36เนี่ยก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยทั้งรัฐบาลและสวเนี่ยกำลังเดินเกมตั้งคำถามและหาที่มาของสำนวนที่ถูกปล่อยออกมานะครับมากกว่าที่จะคาดหวังการทำงานของกกตยังไงดีครับอาจารย์ยุทธพรคือณวันนี้เนี่ยสิ่งที่สังคมเฝ้ารออยู่เนี่ยก็คือว่ากต.จะพิจารณาอย่างไรนะครับซึ่งก็มีได้3แนวทางนะครับหนึ่งก็คือว่ายกคำร้องทั้งหมดนะครับสองก็คืออาจจะมีการยกคำร้องบางส่วนส่งคำร้องไปที่ศาลฎีกาบางส่วนและ3คือส่งคำร้องทั้งหมดนะซึ่งคณะอนุ2ชุดเนี่ยเผอิญว่ามีการวินิจฉัยออกมาที่สุดขั้วแตกต่างกันเลยชุดที่16บอกว่าให้ส่งไปทั้งหมดชุดที่36บอกให้ยกทั้งหมดนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่7เสือเนี่ยต้องพิจารณาและตัดสินแล้วล่ะครับแล้วมันยังมีเงื่อนไขอยู่ด้วยว่ากต.เองนั้นเนี่ยเคยส่งคำร้องตามมาตรา226ของรัฐธรรมนูญเนี่ยบวกกับมาตรา62ของกฎหมายว่าด้วยการเลือกสวเนี่ยนะครับไปสู่ศาลฎีกาและศาลก็มีคำพิพากษาแล้วด้วยนะในตอนนั้นเนี่ยเป็นการแลกคอนแทคกันนะโดยไม่ได้มีเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายทองอะไรกันด้วยนะฮะแต่สุดท้ายศาลก็บอกอย่างนี้ก็ผิดนะครับเพราะนั้นอันนี้คือเงื่อนไขว่าแล้วถ้ากต.ไม่ส่งจะมีคำอธิบายอย่างไรนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะออกในทางที่1หรือในทางที่2มากกว่าคืออาจจะเรียกว่ายกทั้งหมดหรือไม่ก็มีการยกบางส่วนแล้วก็ส่งบางส่วนนะครับส่วนจะบอกว่าส่งทั้ง229คนเนี่ยอันนี้คงจะยากนะเพราะว่าถ้าส่งกต.เขาส่งนานแล้วนะครับเพราะว่ามีทั้งคำวินิจฉัยของคณะอนุที่สนับสนุนอยู่แล้วคือคณะ26นะแต่คณะ36ไม่ได้บอกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแบบนี้เนี่ยท้ายสุดมันก็พอคาดเดาได้เลยครับว่าไม่ออกในทางที่ยกหมดก็ออกในทางที่บอกว่ายกบางส่วนส่งบางส่วนนะครับแต่น้ำหนักน่าจะไปทางยกหมดเป็นไปได้มากกว่าครับ16 นาฬิกา 14 นาทีเดี๋ยวเราขออนุญาตพักอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้านะครับยังมีหลายประเด็นครับมาดู body language ภาษากายของคุณเท้งไหว้คุณอนุทินแต่คุณสุภชัยเมินโรมนะครับรวมไปถึงงานที่ทางพรรคประชาชนเตรียมจะจัดวันเสาร์นี้ที่พูลแมนตรงรางน้ำเนี่ยล่าสุดเนี่ยโรงแรมโทรมาบอกว่าไม่ให้จัดแล้วนะครับมันมีอะไรเป็นเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับในเรื่องนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาฟังมุมมองของทั้งสองท่านกันต่อพักสักครู่หนึ่งครับสนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์ถูกใจเหมียวกลับมาถกไม่เถียงกันต่อนะครับผมวารินอยู่กับคุณจตุพรและอาจารย์ยุทธพรนะครับมาดูภาษากายมาถอดภาษากายของนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านกันหน่อยนะครับคือการทักทายกันเนี่ยนะครับเช้าวานนี้เนี่ยคุณอนุทินก็เข้าสภาจังหวะที่สื่อกำลังสัมภาษณ์ในคุณเท้งณัฐพงศ์ก็ปรากฏนะครับภาพที่ทั้งสองคนเจอกันเนี่ยก็มีการยกมือไหว้ทักทายกันอย่างยิ้มแย้มนะครับลองไปดูคลิปนี้กันหน่อยครับแต่ปรากฏว่าพอมาในช่วงบ่ายนะครับมันเป็นตรงกันข้ามนะครับหลังจากที่คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยแถลงเรื่องคดีน้องเมย์เสร็จนะครับก่อนจะส่งเวทีต่อให้กับคุณสุภชัยใจสมุทรนะครับมีภาพที่ให้ดูด้วยนะครับแต่ว่าคือมันเป็นการเมินนะครับพูดง่ายๆเรามาฟังการวิเคราะห์ ของผู้เจนเวทีกันหน่อยดีกว่าไหมครับพี่ตู่มองไงดีครับเรื่องนี้ภาษากายคือในทางการเมืองเนี่ยนะครับการทำหน้าที่ฝ่ายค้านรัฐบาลเนี่ยคือฟาดฟันกันในห้องประชุมนอกห้องประชุมก็เป็นเรื่องวินยูชนทั่วไปนะครับเพราะว่าต่างคนต่างทำหน้าที่
ที่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวซึ่งกันและกันนะครับ ต่อให้โกรธกันขนาดไหนฟาดกันแรงขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่ว่าในยุคผมเนี่ยขนาดว่าหนักกันที่สุดแล้วเหมือนกัน เพราะว่ามันมีทั้งในสภานอกสภาแต่ว่าเนี่ยครับการเจอการทักทายพูดคุยก็ยังเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ใช่หมายความว่าเจอกันจะต้องด่าทอกัน หรือแสดงอาการกันไม่มีแซวกันบ้างอะไรกันบ้างก็ว่ากันไปนะครับผมว่าการเมืองนั้นเนี่ยนะครับเขาบางครั้งเนี่ยที่เขาบอกว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรแต่ว่าที่มากกว่านั้นก็คือทั้งหมดจะต้องแฝงอยู่ภายใต้คำว่าสปิริตของแต่ละฝ่ายในเรื่องการทำหน้าที่คือถ้าเล่นการเมืองถึงขนาดว่าจะต้องโกรธฆ่ากันเอากันตามบทเลยนะครับผมว่าก็มันไม่ใช่ประชาธิปไตยคำว่าประชาธิปไตยสิ่งที่สวยงามก็คือความแตกต่างนะครับมันไม่ใช่ความเหมือนกันเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ไม่ว่าเราอยู่ในบริบทกันใดกันนะครับ ผมว่าเราต่างฝ่ายต้องใช้วุฒิภาวะซึ่งกันและกันครับส่วนเรื่องหัวสวนะครับอยากจะถามมุมมองของทั้งสองท่านด้วยเหมือนกันนะครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยครับหลังจากที่เราติดตามเรื่องนี้กันมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าทางกกต.นั้นจะลงมติออกมาในรูปแบบไหนนะครับแถมก่อนหน้านี้ยังมีการปล่อยข่าวว่าจะมีการลงมติในวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคมนี้นะครับก่อนที่จะออกมาปฏิเสธว่าเป็นเฟกนิวส์ไม่ใช่ข่าวจริงนะครับขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาสำนวนนะครับแต่ล่าสุดนะครับทางกกต.เองก็มีคำสั่งดำเนินคดีกับผู้สมัครสว 1,767 คนหลังพบว่าผู้สมัครบางรายเนี่ยขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามแต่ก็ยังลงสมัครรับเลือกนะครับซึ่งจะมีโทษจำคุก 1-10 ปีปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทและศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเวลา 20 ปีนะครับหากผู้กระทำความผิดได้รับเลือกเป็นสวให้ศาลมีคำสั่งให้คืนเงินประจำตำแหน่งและประโยชน์ตอบแทนอื่นที่ได้รับจากการดำรงตำแหน่งแก่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาด้วยนะครับนี่คือเป็นการเบี่ยงประเด็นจาก 229 ที่มีแบบรายชื่อไหมฮะคือถ้ามองจากสังคมเนี่ยเขาก็บอกว่ากกต.เก่าไม่ถูกที่คันเพราะว่าสิ่งที่คนอยากรู้เนี่ยคือเรื่องคดีหัวสวนะครับจนกระทั่งมันมีข่าวมาว่า 28 สิงหาคมเนี้ยจะรู้แล้วนะจนกต.ก็ต้องมาแถลงบอกไม่จริงนะครับข่าวดังกล่าวนั้นเนี่ยนะคนก็เฝ้ารอไปอีกเพราะกต.แถลงก็บอกว่ากำลังอยู่ในขั้นของการพิจารณาแต่ปรากฏว่าวันนี้มีเรื่องมา 1,700 กว่าคนนะครับที่เป็นเรื่องสมัครโดยรู้ว่าไม่มีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามนะครับแต่คำถามก็เกิดขึ้นอีกครับว่าใน 1,700 กว่าคนตรงนี้มีกี่คนแล้วที่ไปเป็นสวเรายังไม่เห็นรายละเอียดตรงนั้นนะครับและถึงไม่ได้เป็นสว 1,700 คนนั้นก็อาจจะมีบางคนบางส่วนที่หลุดเข้ามาถึงระดับประเทศหรือไม่นะแล้วถ้ามีคนเหล่านี้ไปร่วมโหวตในวันที่มีการเลือกสวแล้วผลการไปโหวตตรงนั้นจะยังใช้ได้ไหมเพราะถือว่าไม่มีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนับตั้งแต่วันสมัครนะครับเพราะนั้นเนี่ยเมื่อนับตั้งแต่วันสมัครก็เท่ากับว่าสิทธิ์ในการที่จะไปโหวตแล้วโหวตให้คนนั้นคนนี้เข้าไปเป็นสวเนี่ยมันใช้ได้ไหมอันนี้คือคำถามที่มันจะเกิดขึ้นในแง่ของประเด็นข้อกฎหมายมากมายเลยนะครับเพราะนั้นวันนี้ถึงจะแถลงออกมา 1,700 กว่าคนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ต้องมีรายละเอียดเหล่านี้ออกมาด้วยนะว่านอกจากจะดำเนินคดีว่าถ้าใครที่เข้าข่ายจะต้องมีโทษจำคุกเท่าไหร่ตัดสิทธิ์เพิกถอนสิทธิการเมืองอะไรเท่าไหร่หรือใครเป็นสวแล้วต้องคืนเงินต้องอะไรก็ตามแต่คนอยากจะรู้ว่าแล้วการโหวตล่ะที่เข้าไปโหวตแล้วอะแล้วก็คนที่ได้รับการโหวตกลายเป็นสวไปแล้วโหวตนั้นยังใช้ได้ไหมหรือต้องโมฆะไปด้วยหรืออะไรยังไงครับดำเนินคดีนี้มันนานไหมอะฮะคือโดยหลักเนี่ยนะครับในการที่จะรับรองว่าผู้สมัครมีคุณสมบัติถูกต้องหรือไม่เนี่ยจะต้องพิจารณาก่อนที่จะมีการโหวตเลือกกันใช่ไหมฮะเช่นตอนเลือกตั้งสสเนี่ยผมลงระบบบัญชีรายชื่อคนลงระบบเขตหลังจากเราไปสมัครแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องรอว่ากกต.ประกาศว่าคุณสมบัติครบถ้วนหรือไม่แต่ว่าพอถึงในกรณีนี้เนี่ยเวลาผ่านมา2 ปีเพิ่งประกาศคุณสมบัติว่านี่นะครับผู้สมัคร 1,767 คนเนี่ยขาดคุณสมบัติทั้งที่เป็นเรื่องต้องชี้ก่อนเพราะเนี่ยนะครับที่มาของสวเนี่ยนะครับผู้สมัครเท่านั้นจึงมีสิทธิ์ที่จะไปโหวตเลือกเห็นไหมปัญหามันหนักกว่าสสที่สสนี่ประชาชนเลือกตั้งโดยตรงแต่ว่านี่นะครับคุณสมบัติของผู้สมัครสว
มีผลนะครับ เพราะว่านะครับให้โหวตได้เฉพาะคนที่เข้าไปสมัคร ทีนี้เวลาผ่านมา 2 ปีการโหวตเลือกของ767 คนเลือกใครตรงไหนอย่างไร ตัวเลขมันมีปัญหาหมดนะผมว่านี่นะครับก็ถือว่าความจริงเป็นความผิดพลาดของทางกกตด้วยนะไม่ใช่เฉพาะเนี่ยนะครับในจำนวนคนที่ว่านี้ แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าผ่านมา 2 ปีแล้วเพิ่งมาชี้ คุณต้องชี้ก่อนที่จะมีการโหวตอ่ะไม่ใช่ว่าโหวตผ่านมา 2 ปีนะครับผมว่านี่เกิดความเสียหาย คือว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับทางกกตทั้ง 7 คนนั้นนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าจะเลือกแนวทางอนุชุดที่ 26 หรือ 36 หรือเนี่ยนะครับไม่ฟังทั้ง 2 คณะ แล้วก็เลือกที่จะส่งสารเป็นเพียงแค่บางคนบางส่วน ทั้งหมดก็เกิดขึ้นมาได้ทั้งสิ้น แต่ว่าคราวนี้ที่มันจะไม่ง่ายก็คือหมายความว่าข้อมูลที่หลุดมาที่ไอติมกับไอลอเนี่ยซึ่งเป็นข้อมูลเนี่ยนะครับจากอนุชุดที่ 26 แปลความก็คือว่ากกตมีอะไรนะครับไอติมไอลอเขาก็มีอย่างนั้นเพียงแต่ว่าทางตัวไอติมนั้นนะครับเขาใช้วิธีพูดโดยไม่มีอ้างที่มาที่ไป แต่ทางไอลอนั้นเอาเอกสารไปกองแล้วเห็นไหมเพราะว่าตั้งแต่ภาพแรกก็รู้แล้วว่ามันอยู่ในชุดที่ 26 ครับเดี๋ยวเราคุยกันต่อออนไลน์นะครับสำหรับการติดตามรายการทางโทรทัศน์นั้นขอบพระคุณมากนะครับเราหมดเวลาของรายการแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อครับยังมีภาพที่อยากจะให้ชมนะครับเรื่องของภาษากายก็คุณสุประชัยกับคุณโรมนะครับรวมไปถึงเรื่องของการยกเลิกการจัดงานที่พูลแมนนะครับเราไปกันที่เทโร YouTube เทโรดิจิทัลนะครับไปติดตามรายการกันต่อที่นั่นนะครับสำหรับช่วงเวลานี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับกลับมาติดตามถกไม่เถียงกันต่อนะครับทาง YouTube t e r o Digital นะครับกับเรื่องที่ค้างเมื่อสักครู่นี้จากรายการทางทีวีนะครับเรื่องของคลิปที่อยากจะให้ดูนะครับการไหว้กันระหว่างคุณเท้งกับนายกอนุทินนะครับผู้นำฝ่ายค้านกับอีกช็อตหนึ่งซึ่งดูตรงกันข้ามกันเลยนะครับคือคุณสุประชัยกับคุณโรมลองไปชมคลิปนี้กันก่อนเลยครับสวัสดีครับครับการเมืองไทยเมื่อวานนี้ทางครม.ก็มีการแต่งตั้งฟังพี่ตู่พูดไปแล้วเรื่องนี้ฟังอาจารย์ยุทธพรหน่อยครับครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานการเมืองก็อย่างพี่ตู่บอกกันแหละครับต่างคนต่างทำหน้าที่นะแต่ว่าระยะหลังเนี่ยความสัมพันธ์ของสสเนี่ยมันดูจะห่างเหินกว่าสสในอดีตนะครับสสในอดีตเนี่ยโดยเห็นว่าพออภิปรายกันเสร็จเนี่ยเขาไปกินข้าวต้มกันต่อนะที่บอกว่าดาในสภาสุดท้ายก็ไปอยู่ร้านข้าวต้มอะไรที่มันมีสำนวนแบบนี้ซึ่งผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับคือพอรักกันดีอย่างเงี้ยมันเลยก็ทำให้ดูเหมือนกับว่าไม่ได้ตรวจสอบจริงจังสุดท้ายแล้ว behind closed door คุณก็คุยกันได้คุณก็ตกลงกันได้คุณก็เนี่ยหัวกันได้อะไรอย่างเงี้ยการเมืองทั่วโลกเป็นแบบนั้นนะเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้อย่างนี้ดีกว่าไหมฮะให้ชัดๆไปเลยว่าไม่เผาผีกันเลยสุดท้ายดีกว่าแต่ก็ต้องบอกว่าท้ายสุดไม่ใช่ไปโหวตให้เขาอีกนะเหมือนปลายปี 2568อะนะครับไปโหวตพรรคส้มไปโหวตได้น้ำเงินได้อะไรต่ออะไรเหล่านี้มันก็เกิดคำถามแบบนั้นนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยคือตรวจสอบเนี่ยการทำหน้าที่ก็ทำจริงจังไปเถอะแต่อย่างไรก็ดีในมิติของความเป็นมนุษย์นะครับการรู้จักกันอะไรกันมันทักทายเนี่ยผมว่าไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหายหรอกนะเพราะสิ่งที่จะเป็นบทพิสูจน์กับพี่น้องประชาชนคือผลงานมากกว่านะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนราษฎรฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านในฐานะรัฐบาลทำให้พี่น้องประชาชนได้ดีมากน้อยแค่ไหนอันนี้คือโจทย์ใหญ่มากกว่ามันก็สะท้อนวุฒิภาวะด้วยมันก็สะท้อนด้วยนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้มันต้องแยกหลายมิติในมิติของการทำหน้าที่กับทำหน้าที่แบบพี่ตู่บอกเนี่ยถูกต้องนะครับการมีมิติของความเป็นมนุษย์เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นคนรู้จักกันมันไม่ได้เสียหายอะไรกับการทักทายไม่ได้บอกว่าทักทายกันแล้วจะไม่ตรวจสอบกันเนี่ยทักทายกันก็ตรวจสอบกันได้นะครับเพราะอันเนี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกวันนี้เรื่องของสสในสภาเนี่ยผมว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันห่างเหินมากกว่าในอดีตนะซึ่งมันก็เป็นไปตามเจเนอเรชันในสังคมด้วย แล้วก็เป็นภาพสะท้อนด้วย เพราะว่าวันนี้ถ้าเราไปดูลักษณะทางประชากรศาสตร์ ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมันสะท้อนภาพประชากรศาสตร์ของสังคมไทยนะเพราะในอดีตเนี่ยเราดูง่ายๆเลยครับความหลากหลายทางอายุเนี่ยวันนี้มีสสอาวุโสที่สุดเนี่ย89นะครับน้อยสุดเนี่ย25เห็นไหมเจนมันก็ห่างกันเยอะอาชีพในอดีตพอเราพูดถึงสสเรานึกถึงอาชีพเก่าเขาคือทนายความข้าราชการนักธุรกิจอะไรก็อยู่ประมาณนั้นวันนี้มีนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวมี NGO มีใครต่อใครเยอะแยะเข้ามาหลากหลายมากขึ้นแต่บนพื้นฐานความหลากหลายตรงนี้สภากับมีกลไกที่มันลดน้อยถอยลงในเรื่องของการที่จะประสานหรือจูนการทำงานเหล่านี้ให้เดินหน้าสอดคล้องกันไปได้นะครับตัวอย่างเช่นการยกเลิกว่าต่อไปเนี่ยจะไม่ให้มีเรื่องของอาหารสำหรับสสไม่ให้มีห้องอาหารนะที่พูดงี้ไม่ได้บอกว่าต้องการให้สสฟุ่มเฟือยไม่ใช่เลยต้องการให้ประหยัดเงินของพี่น้องประชาชนด้วยซ้ำไปแต่มันปรับเปลี่ยนวิธีการได้นะเช่นอาจจะเป็นอาหารตามสั่งหรือต่างๆแต่วันนี้พอเราใช้วิธีกำปั้นทุบดินไม่ต้องให้มาเจอกันเลยในมิติที่ไม่เป็นทางการเนี่ยภาพมันก็ออกมาแบบนี้ในสภานะก็เช่นเดียวกันในสังคมเราก็ไม่อยากเห็นคนไทยที่หันหน้าแล้วก็มีแต่หน้าตึงเข้าด้วยกันแหละครับเราอยากเห็นการที่คนไทยยังคงพูดคุยกันได้ยังมีมิติของการเป็นเรียกว่าพาราดอนภาพเขาเรียกว่าพาราดอนภาพคือการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างฉันมิตรนะทำหน้าที่ต้องทำให้เข้มข้นด้วยเพื่อประโยชน์ประชาชนแต่การเป็นพาราดอนภาพของสังคมมันก็ต้องมีครับเพราะไม่เช่นนั้นวันนี้เนี่ยสังคมไทยเราเผชิญปัญหาอันหนึ่งนะเขาเรียกว่า deep polarization คือการแบ่งขั้วที่มันร้าวลึกขนาดที่ว่าท้ายสุดมันไม่ใช่การแบ่งขั้วทางอุดมการณ์แล้วการแบ่งขั้วเนี่ยมันมีหลายแบบแบ่งขั้วอุดมการณ์ไม่ใช่เรื่องแปลกคนนี้ชอบแบบประชาธิปไตยคนนี้ชอบอนุรักษ์นิยมไม่ใช่เรื่องแปลกเลยแต่ที่แปลกคือการแบ่งขั้วทางอารมณ์ความรู้สึกที่เขาเรียกว่า effective polarization ซึ่งนั่นมันจะทำให้กลายเป็นเรื่องการสร้างวัฒกรรมความเกลียดชังเป็นเรื่องของการที่ทำให้คนไม่ต้องคุยกันนะมีอะไรก็เรียกว่าปะทะเผชิญหน้าระบายในโซเชียลแล้วสังคมมันจะน่าอยู่เหรอฮะครับพี่ตู่ครับตอนนี้หลอมรวมประชาชนเนี่ย มีไหมครับมีไหมที่แบบว่าไม่มองหน้ากันแล้วแบบว่าไม่คุยกันแล้วคือในทางการเมืองที่ในถึงส่วนตัวพี่นะครับครับคือนักการเมืองเนี่ยนะครับปกติเนี่ยอย่าว่าแต่หาเพื่อนตายเลยหาเพื่อนกินยังลำบากเลยเพราะว่าต่างคนต่างไม่มีเวลาครับก็คือหมายความว่ามันปุ๊บปั๊บนะครับมานะครับถ้าเป็นนักการเมืองเขตเนี่ยวันพฤหัสเย็นๆเนี่ยนั่งไม่ติดแล้วเตรียมจะกลับบ้านไปลงพื้นที่กว่าจะกลับมาวันอังคารประชุมพรรควันพุธพฤหัสประชุมสภาชีวิตวนเวียนกันแบบนี้นะครับบางวันมีงานเป็น10 งาน15 งาน16 งาน20 งานเครื่องแต่งตัวไว้หลังรถนะครับไปงานศพก็ใส่ดำออกจากงานศพมางานบันเทิงก็อีกสีหนึ่งนะครับชีวิตอยู่กันแบบนี้ตลอดกับการเมืองแบบสังคมไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นห้องอาหารที่สภาเนี่ยปกติเป็นที่เดียวที่โอกาสจะได้เจอกันได้ง่ายที่สุดระหว่างฝ่ายค้านกับรัฐบาลผมเนี่ยก็เห็นว่าเนี่ยนะครับเอาละสังคมไม่สบายใจเรื่องผู้แทนกินข้าวเนี่ยมันต้องจ่ายเงินเองผมก็บอกว่าวิธีการแก้ไขมันก็ไม่ได้ยากก็หักเงินเดือนไปมันจะยากอะไรเพราะนี่นะครับแล้วยอมไหมล่ะครับจะยอมไม่หักก็ไปเลือกวิธีการอย่างอื่นนะครับนักการเมืองมันไม่ได้คุยกันเหมือนผมเนี่ยนะครับผมมืออภิปรายพรรคฝ่ายค้านในขณะนั้นบางวันนายกบอกขอนั่งคุยหน่อยที่ห้องอาหารนะครับก็ให้ผู้แทนไปตามมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้รัฐมนตรีคนนู้นบอกจะมานั่งขอคุยหน่อยอะไรหน่อยคือเราเองก็มองดูว่าบรรยากาศทางการเมืองแบบนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าตอนที่อยู่สภาเดิมมันยังเป็นสภาเล็กๆนะครับซึ่งก็มีโอกาสเจอกันที่เดียวเพราะสภาใหม่เนี่ยใหญ่นี่ครับเดินกันหลงเลยมันเหลือที่เดียวที่จะเจอคือห้องอาหารพอห้องประชุมในต่างคนต่างเล่นบทแล้วเพราะมีกล้องถ่ายทอดนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับการเมืองพอมันมีกล้องพวกเนี่ยต่างคนต่างแสดงตามบทนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองดูว่าความเห็นต่างฟาดฟันหนักๆยุคผมนี่เล่นกันเอาเป็นเอาตายกันเล่นกันภาษาแรงกันมากกว่านี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นทุกคนพอออกจากห้องเนี่ยมันไม่มีลูกติดพันก็คือหมายความว่าเจอกันก็ยืนทักทายพูดคุยปกติห้องอาหารก็พูดคุยอะไรกันได้นะครับแต่เข้าสภาทำหน้าที่ก็ไม่ได้อ่อนกันนะแต่ว่ามันต้องมีพื้นที่ของการพูดคุย
พอยกเลิกไอ้วิธีการคิดเรื่องอาหารเนี่ยนะครับซึ่งมันควรจะแก้ไขปัญหาวิธีอื่น ผมเห็นด้วยสังคมไม่สบายใจในเรื่องว่าผู้แทนกินข้าวเนี่ยรัฐจ่ายเนี่ยก็ไม่ต้องให้จ่ายก็จ่ายเองหักเงินเดือนนะครับไม่มีใครไปติดใจเรื่องเงินนั่นหรอกนะครับเพียงแต่ว่าพอเลือกวิธีที่มันผิดมันยิ่งห่างเหินกันไปใหญ่ ครับอ่ะห่างเหินอีกเรื่องหนึ่งครับโรงแรมพูลแมนครับ ซึ่งก็ชัดเจนนะครับว่าอยู่คู่การเมืองฝั่งไหนเนี่ยล่าสุดเนี่ยคือไม่ให้จัดงานแล้วนะครับในวันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมนี้นะครับทางฝ่ายค้านเนี่ยจะจัดกิจกรรมผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรพบประชาชนเขามีหัวข้อด้วยนะครับการเมืองไทยในวิกฤตความเชื่อมั่นเดิมทีเนี่ยสถานที่คือโรงแรมพูลแมนคิงพาวเวอร์รางน้ำนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทางนายกอนุทินก็ออกมาขอบคุณทางฝ่ายค้านนะครับบอกว่าขอบคุณที่ไปอุดหนุนกิจการของเพื่อนนะครับมาฟังเสียงของไอติมกันหน่อยดีกว่านะครับล่าสุดเนี่ยไปบอกกับผู้สื่อข่าวแล้วนะครับว่าได้รับแจ้งมาแล้วว่าขอให้เลื่อนหรือไม่จัดงานที่โรงแรมนี้ในวันเสาร์นี้นะครับไปฟังเสียงกันก่อนเลยครับมานะครับเมื่อเช้าวันนี้จากทางเจ้าหน้าที่สภานะครับว่าทางโรงแรมพูลแมนที่ตอนแรกได้ยืนยันแล้วก็ได้ประสานงานกับเรามาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับงานเวทีผู้นำฝ่ายค้านที่เราจะมีการจัดวันเสาร์เนี่ยได้มีการเปลี่ยนการตัดสินใจนะครับแล้วก็จะขอถ้าพูดตรงๆก็คือว่าขอให้เราเลื่อนหรือว่าไม่จัดงานนะครับเกี่ยวกับเวทีผู้นำฝ่ายค้านที่พูลแมนในวันเสาร์นี้ครับก็ไม่เป็นไรครับความจริงผมได้มีการประสานเพื่อให้มีการจองห้องที่สภาไว้ตั้งแต่เป็นแผนสำรองตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็เราก็จะขยับมาจัดที่สภาครับไปฟังเสียงนายกอนุทินกันด้วยนะครับที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับที่ว่าขอบคุณที่ไปอุดหนุนกิจการของเพื่อนนะครับไปฟังกันหน่อยครับโอ้ขอบคุณที่ไปอุดหนุนกิจการของคนที่เหมือนเพื่อน พูลแมนเจ้าของ King Power ใช่ไหมก็สนิทกันดีขอบคุณที่ไปอุดหนุนนายกจะมีนัยยะอะไรไหมครับมีความเหมือนตั้งใจที่จะไปที่โรงแรมนี้ไม่ทราบไม่เกี่ยวกับผมเอาชอบคำถามเมื่อกี้มันมีนัยยะทางการเมืองไหมเลือกจัดที่โรงแรมนี้ก็แน่นอนครับนี่มันคือการเมืองเชิงสัญลักษณ์อยู่แล้ว ครับนะตั้งแต่การเลือกของฝ่ายค้านนะครับซึ่งโรงแรมในกรุงเทพมหานคร108,900 โรงแรมทำไมต้องไปเรื่องโรงแรมนี้เยอะแยะใช่ไหมเยอะแยะก็เป็นเชิงสัญลักษณ์อยู่แล้วแล้วก่อนหน้านี้เราก็ได้ยินการพูดกันในบรรดานักเคลื่อนไหวกิจกรรมอะไรต่างๆที่เขามีการเสนอกันมาก่อนหน้านี้แล้วว่าทำไมฝ่ายค้านเนี่ยไม่ไปจัดกิจกรรมที่โรงแรมแห่งนี้แล้วสุดท้ายก็คงจะมีการพูดคุยกันว่าเอาละไปที่โรงแรมแห่งนี้จริงๆนะครับแล้วก็สุดท้ายทางโรงแรมเขาก็มีการออกแถลงการณ์นะครับนะว่าเขายินดีที่จะรับผิดชอบความเสียหายต่างๆเพราะกังวลว่าเดี๋ยวจะไปกระทบกับแขกผู้เข้าพักอะไรแล้วเป็นที่สนใจของสื่อมวลชนอย่างมากในรอบ 48 ชั่วโมงเพราะนั้นก็ฝ่ายค้านก็ไปเรียกร้องความเสียหายเขาสินะเผื่อได้เอาเงินมาเป็นกองทุนอะไรต่างๆที่ฝ่ายค้านเขาตั้งกันอยู่อาหารกลางวันให้กับสสสุดท้ายคือต้องผ่านสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะเพราะคนไปเช่าเนี่ยไม่ใช่ฝ่ายค้านเขาเช่าได้เองนะครับคือบรรดากิจการอะไรทุกอย่างเนี่ยของสสในสภาเนี่ยเขาจะทำอะไรต้องผ่านสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับพาไปเที่ยวโรงแรมนี้หน่อยครับพี่ตู่คือเจตนาพรรคฝ่ายค้านเนี่ยเขาต้องการสื่อสัญลักษณ์นะครับที่เขาพยายามพูดเรื่องคำว่าระบอบสีน้ำเงินโดยเฉพาะโรงแรมพูลแมนเนี่ยนะครับก็เป็นท่ามกลางกระแสข่าวเพราะฉะนั้นเจตนาจงใจเนี่ยว่าเขาได้บุกเข้าไปจัดที่นี่แล้วก็จะได้อธิบายกันในแต่ละเรื่องราวทีนี้เนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดโรงแรมเขาก็รู้ชะตาเขาเหมือนกัน ก็ต้องใช้ตอนแรกจะปฏิเสธได้ไงตอนหลังก็ต้องมามีเหตุผลกันอย่างที่ว่าแต่ก็พอเข้าใจกันได้อยู่นะครับเพราะว่าถ้าจัดแล้วมันจะมีอีกหลากหลายเรื่องที่ตามหลังกันมาจากหลังจากในเวทีก็จะมีการพูดนู่นนี่นั่นซึ่งผมก็ยังมองว่าเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นทางออกที่มันดีที่สุดแต่ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับก็จัดตรงไหนมันก็มีค่าเท่ากันเพียงแต่ว่าเขาต้องการสื่อสัญลักษณ์เท่านั้นเองว่าโรงแรมนี้สีน้ำเงินครับมาปิดท้ายกันที่เรื่องของโกงข้อสอบกันหน่อยนะครับที่น่าจะเป็นประเด็นเดือดสะเทือนรัฐบาลอนุทินในช่วงนี้นะครับก็คือคดีโกงสอบท้องถิ่นนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
หรือบก.ปปป.นะครับนำโดยบิ๊กเต่าเนี่ยก็บุกเข้าจับกุมนายประวิตรจารุรัชกุลหรือว่านายกเฮงอดีตนายกอบต.สำโรงและอดีตผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยหลังถูกออกหมายจับคดีร่วมกันเรียกรับเงินค่าโควต้าพิเศษวิ่งเต้นสอบบรรจุเป็นข้าราชการท้องถิ่นสูบเงินเหยื่อไปกว่า 650,000 บาทนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยสอบไม่ผ่านแถมเบี้ยวเงินคืนอีกนะครับซึ่งนายกเฮงก็ออกมาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับโดยอ้างว่าตนนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและหลักฐานแชทไลน์ที่ตำรวจนำมาใช้มัดตัวตนเองนั้นนะครับก็ตนเองถูกปลอม ID Line ครับนำชื่อไปแอบอ้างซึ่งฟังมุมมองของทั้งสองท่านกันหน่อยนะครับออกมาปฏิเสธกันแบบนี้เนี่ยมันเป็นข้อโต้แย้งที่มันมีน้ำหนักรับฟังได้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นการปัดความรับผิดชอบและเอาตัวรอดในการถูกดำเนินคดีครับคือแน่นอนคนที่ถูกจับกลุ่มเขาก็ต้องมีการปฏิเสธอยู่แล้วล่ะนะว่าเขาไม่เกี่ยวข้องเลยอะไรต่างๆแต่อย่างไรก็ดีครับในภาพใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้สังคมติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะเพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่การทุจริตสอบทั่วไปทุจริตสอบทั่วไปลอกข้อสอบเนี่ยเกิดในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยอันนี้เรื่องปกติที่เกิดได้เลยกับการสอบก็มีการลงโทษปรับตกให้พ้นสภาพนักศึกษาแล้วก็ว่าไปนะครับแต่ครั้งนี้มันเป็นมหกรรมในการที่จะทุจริตเพื่อสอบเข้ารับราชการนะมันมีการแลกรับผลประโยชน์มันมีเรื่องของการเรียกเงินเรียกทองมีการจ่ายอะไรกันเป็นระบบแล้วก็ทำให้คนตั้งคำถามว่าการจ่ายเงินหลักแสนเนี่ยเพื่อมารับเงินเดือนหลักหมื่นเนี่ยก็หมายว่าต้องมีการหวังผลหรือเล็งเห็นผลอะไรต่อไปในภายภาคหน้านะจะเป็นผลแบบผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินหรือสิทธิประโยชน์หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่และนั่นก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมนั้นตั้งคำถามไปถึงระบบคุณธรรมของระบบราชการไทยว่ายังคงมีอยู่หรือไม่เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดท้ายต้องตรวจสอบแล้วก็เอาความผิดให้ถึงคนที่ทำทุจริตให้ได้นะครับและเชื่อว่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่จะถูกเอามาอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้ามีการยื่นยติของฝ่ายค้านนั้นที่จริงวันนี้ต้องบอกว่าการยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยถ้าจะเกิดขึ้นจริงในสมัยประชุมนี้นะครับเดาไม่ยากเลยไม่ต้องรอข้อสอบร่วมเหมือนสมัยพี่ตู่เป็นสสเนี่ยต้องมีข้อสอบร่วมจะมีในรัฐบาลเนี่ยจะต้องมีเพื่อนฝูงฝ่ายค้านไปลองถามมันสิวันนี้ไม่ต้องเพราะอะไรเพราะในโซเชียลมีเดียเนี่ยข้อสอบมันถูกเปิดหมดแล้วครับมันถูกรวบมาหมดแล้วเป็นสิ่งที่ฝ่ายค้านแล้วก็ไลฟ์สดเป็นประจำมันทุกค่ำคืนจัดเวทีเสวนาเนี่ยจะไปจัดอีกสัปดาห์นี้จนเกิดเรื่องไม่ได้จัดเนี่ยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นกระบวนการที่เราคาดเดาได้อยู่แล้วว่ามันต้องมีเรื่องอะไรบ้างการเมืองเศรษฐกิจสังคมเนี่ยอันนี้ผมบอกได้เลยว่ามีข้อสอบเรื่องอะไรบ้างสำหรับรัฐบาลการเมือง1หัวสว2ทุจริตสอบท้องถิ่น3เรื่องของ TSI Passport นะ4ก็อาจจะเป็นแต่เรื่องรัฐธรรมนูญประชามติเพราะวันนี้นอกความสนใจอย่างสังคมไปละนะแล้วก็อาจจะมีประเด็นในเรื่องของการเยียวยาแก้ไขช่วยเหลือน้ำท่วมอะไรของพี่น้องประชาชนนะครับในเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจตกต่ำปากท้องพี่น้องประชาชนและไปถึงเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องว่าคนจนไม่ได้จริงมีการสวมสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ในด้านสังคมก็เป็นเรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกฎหมายอาวุธปืนฉบับใหม่ที่จะแก้ไขเนี่ยมันเดาได้หมดแล้วครับว่าโจทย์มีอะไรและเพราะนั้นวันนี้นะครับรัฐบาลก็สามารถที่จะเตรียมประเด็นข้อมูลที่จริงไปหักล้างได้ถ้าเขายื่นยตินะครับเนี่ยเดียวกันฝ่ายค้านก็จะกลายเป็นคนที่ต้องรับภาระแทนละเพราะท้ายสุดจะมีอะไรใหม่มากกว่าการที่ไลฟ์สดในโซเชียลเนี่ยมานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนย้อนไปดู3 ปี 4 ปีที่ผ่านมาคนแทบไม่ค่อยสนใจการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับไม่ใช่เป็นเพราะไม่มีดาวสภาไม่มีนักพูดอันนั้นมันน้อยนิดเดียวเลยครับแต่น้ำหนักส่วนใหญ่มันอยู่ที่ว่าวันนี้คนมีช่องทางอื่นในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่มากขึ้นและมีโซเชียลมีเดียที่เป็นทางระบายของประชาชนในการแสดงความเห็นอะไรเพราะนั้นเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ใช่เวทีที่ต้องมานั่งเฝ้ารอช่วงพรามไทม์อะไรกันแล้วดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่สภาเองทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านต้องปรับตัวนะและโจทย์ตรงนี้ก็ต้องนำเสนออะไรใหม่ๆมากกว่าการที่ฝ่ายค้านได้นำเสนอกับสังคมมากมายอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่สังคมเฝ้ารอเรื่องทุจริตท้องถิ่นนะเรื่องหัวสวเรื่องอะไรก็แล้วแต่บรรดาทั้งหมดทุกเรื่องที่อาจารย์ยุทธพรพูดมานะครับโกงข้อสอบท้องถิ่นก็ดีหรือว่าคดีหัวสวก็ดีเนี่ยอันไหนเป็นระเบิดเวลาสำหรับรัฐบาลนี้มากกว่ากันครับคือเรื่องโกงข้อสอบเนี่ยมันกระทบกระเทือนความรู้สึกคนนี่มันสูงมากครับไม่ว่านิด้าไปทำโพลสำรวจก็จะขึ้นมาลำดับที่ 1ความเป็นจริงนั้นรายชื่อคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่จะถูกทยอยจับเดี๋ยวก็จะมีมากกว่านี้นะครับเพราะว่ามันทำด้วยจำนวนที่มันมากนะครับมีความเหิมเกริมไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายของบ้านเมืองแล้วก็ที่สำคัญคือไปเอาเปรียบ
คนที่เขามีความรู้ความสามารถทำกันอย่างมาเป็นกระบวนการนะครับ แต่ละชื่อที่บิ๊กเต่าไปจับนั้นเนี่ยมันหลุดชื่อกันมาก่อนแทบทั้งสิ้นเพียงที่เหลือก็เป็นเรื่องตามกระบวนการทางกฎหมายก็ต้องว่ากัน คือผมมองว่าหนึ่งก็คือว่าสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยฝ่ายค้านจะได้อภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่ เพราะนี่นะครับผมขีดเส้นวันที่ 28 กันยาเอาไว้ว่าถ้าผลเป็นบวกก็ได้ไปต่อนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลบขึ้นมาการเลือกตั้งไม่เป็นความลับเนี่ยก็จบเหเหมือนกันเพราะเวลายื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเนี่ยจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยประมาณร่วม3 อาทิตย์นะครับทั้งรัฐบาลก็จะได้ไปเตรียมตัวนะครับทำข้อตกลงระหว่างวิปฝ่ายค้านวิปรัฐบาลเรื่องการจัดเวลาแบ่งเวลาซึ่งเนี่ยนะครับถ้าไปยื่นอภิปรายช้าเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าการเลือกตั้งเรื่องบัตรมันเกิดมีปัญหาก็สรุปว่าไม่ได้อภิปรายทีนี้เนี่ยครับการเมืองเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดเพราะว่าวันนี้เนี่ยครับสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะครับมันมีข่าวมาทุกวันในแต่ละเรื่องเห็นไหมคือคนบริโภคข่าวสารบางครั้งนี่นะครับก็เดือดร้อนจากภาวะเศรษฐกิจปากท้องอยู่แล้วพอเรื่องอะไรมาใส่คนก็จะรับกันไม่ไหวนะครับนี่ไม่นับเรื่องบัตรคนจนว่าไอ้ที่อุทธรณ์ไปจะได้รับการคืนสิทธิ์กี่คนในการต่อสู้เพื่อหาตังค์วันละ10 บาทนะเดือนละ300เพื่อชี้ให้เห็นว่าประเทศมันทุกข์กันเต็มกันไปหมดเห็นไหมความไม่สงบสังวาชายแดนภาคใต้ที่มันผุดขึ้นมาทายท้าอำนาจรัฐว่าอยากปฏิบัติการอะไรก็ได้ทำอย่างเสรีนั่นนะครับว่ามันจะมีปลายทางกันอย่างไรชายแดนนะครับฝั่งกัมพูชาก็หึ่มห้ำแต่ว่าก็รอกันได้นะครับแต่ว่าข้างในเรื่องที่ดินทำกินเรื่องต่างชาติมาซื้อที่ดินแล้วก็แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันมากขึ้นคนภูเก็ตก็กำลังจะลุกคือขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นปัญหามันจึงเต็มกันไปหมดก็เป็นภาระหน้าที่ของรัฐบาลนะครับบางเรื่องก็จัดการแก้ไขได้เลยแต่บางเรื่องก็ต้องจัดการทางความรู้สึกเช่นเดียวกันการทำหน้าที่เนี่ยนะครับของพรรคฝ่ายค้านก็คือการตรวจสอบแต่เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยโลกสื่อสารไร้พรมแดนเนี่ยโซเชียลมีเดียเนี่ยทำให้คนไม่ต้องลุ้นอะไรมากในเรื่องของข้อมูลพยานหลักฐานสมัยก่อนเรามีช่องทางคือถ่ายทอดวิทยุถ่ายทอดโทรทัศน์พอเปิดเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ทั้งนั้นเปิดก็เป็นเรื่องใหม่ๆนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยแทบอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าไล่กันเป็นรายวันแล้วก็เอาเรื่องเดิมเนี่ยไปอภิปรายแล้วทีนี้ปัญหาก็คือว่าไอ้ความน่าสนใจเสน่ห์ของการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คือเรื่องที่ไม่เคยเปิดมาก่อนนะครับเรื่องเอกสารเรื่องคลิปหรืออะไรก็ตามที่มันไม่เคยเห็นในช่องทางอื่นมาก่อนแต่ว่าถ้าเป็นนะครับเป็นเรื่องที่คนเห็นจนกระทั่งเป็นปกติแล้วมันขาดเสน่ห์เรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับผมก็บอกว่าพรรคฝ่ายค้านต้องประเมินวันที่28ครับนะครับว่าอย่าได้ดูเบาถ้าสถานการณ์นี้นะครับมันมีปัญหาก็อาจจะเจอเหมือนที่ประเทศเนปาลเจอพายุใหญ่กวาดหมดอ่ะเรียกว่า 28 เนี่ยจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าพิปรายไม่วางใจไหมแบบที่พี่ตู่บอกเพราะว่าถ้า 28 กันยายนศาลรัฐธรรมนูญเคาะออกมาเนี่ยนะบอกว่าสุดท้ายต้องเซตซีโร่เพราะการเลือกตั้งไม่เป็นความลับนั่นหมายว่า500 คนจบเลยนะจบเลยนะอภิปรายไม่วางใจก็ไม่ต้องอภิปรายกันแล้วจบรัฐบาลก็ไปด้วยฝ่ายค้านก็ไปด้วยไปกันหมดเลยเตรียมตัวเลือกตั้งกันใหม่ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวันนี้แหละครับศาลรัฐธรรมนูญมีการเผชิญสืบลงไปว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้การเก็บบัตรเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นความลับจริงไหมเพราะตอนนี้เนี่ยผู้ถูกร้องคือกกตเนี่ยเขาก็สู้คดีว่ามันต้องมีองค์ประกอบ3ส่วนนะประกอบร่างกันจึงจะทำให้ข้อมูลเหล่านี้ถูกเปิดออกมา1ก็คือบัตรเลือกตั้งที่กาแล้ว2คือต้นขั้วของบัตรเลือกตั้งและ3ก็คือบัญชีผู้ใช้สิทธิ์3ส่วนประกอบร่างเกิด reverse engine หรือวิศวกรรมย้อนกลับไปได้ว่านายกเลือกใครนายขอเลือกใครแต่ถ้าไม่ประกอบร่างความลับยังคงมีอยู่แต่คราวนี้ไอ้ประกอบร่างไม่ประกอบร่างการเผชิญสืบวันนี้สำคัญที่ศาลลงไปดูว่าการเก็บบัตรเป็นความลับไหมนะซึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าจะมีการไปจัดฉากการเก็บบัตรอะไรหรือเปล่านะครับเราก็ต้องดูกันว่าสุดท้ายการลงไปวันนี้ก็จะมีผลอย่างยิ่งนะครับต่อการตัดสินคดีในวันที่28 กันยายนครับเป็นไทม์ไลน์ทางการเมืองที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ28 กันยายนนะครับ
ก็แหมคุยกันมานานแล้วนะครับ วันนี้ก็รู้สึก ต้องเสริม ครับ เส้นเสียงให้กับทั้งสองท่านหน่อยนะครับ วันนี้คุยกันมานานก็ต้องขอขอบพระคุณเม็ดอมซิงค์ plus นะครับ ผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Greater Pharma ครับ มี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับ เม็ดอมซิงค์ plus วิตามิน C และโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวครับ เม็ดอมซิงค์ plus ลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนนะครับ และเม็ดอมซิงค์ plus เบต้ากลูเคนกลิ่นสตรอเบอรี่ครับ ซิงค์นั้นมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ถ้าเจ็บคอไอหรือว่าอยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ เลือกไมบาซินจาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่ 60 ปี ด้วยความมั่นคงและยั่งยืนนะครับเรามีมอบให้กับทั้งพี่ตู่แล้วก็อาจารย์ยุทธพรด้วยนะครับสักครู่นะครับขอบพระคุณมากครับอย่างละ3เฟลเวอร์นะครับขอบพระคุณมากครับพี่ครับพี่ตู่ได้ใช้แน่นอนนะฮะ ครับ เห็นประมาณ เห็นดูเจ็บคออยู่นะครับครับ แล้วก็ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศ อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับแล้วก็มียาดมแจกนะครับผมขอบพระคุณมาก ขอบ ครับ คุณครับ มียาดมของอ้วยอันโอสถนะครับมามอบให้กับทั้ง จริ ส ง อง ๆ ต้อง ท่าน แนะ นะครับ นำ ผ คุณ ม วาลินและทีมงานว่าทั้งยาอมและยาดมเนี่ย อ่าฮะ น่าจะไปแจกสสหน้าสภานะ หน้า เวลาเขา สภาก ำลัง เลย จะเดินเข้ามา เพราะสสพูดเยอะ เดี๋ยว นะ ทีมงาน มีทั้งอวย มีทั้งไม่อวยก็ให้เขาอมกันไป ทีมงานรับไปพิจารณาครับ เดี๋ยวทีมงานรับไปพิจารณาน่าสนใจมากทีเดียวนะครับต่อไปนะครับรายการของเรานะครับสนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่ครับรสหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อ ต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่ง No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ1 แถม 1 และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมาย หาซื้อได้แล้วครับวันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market นะครับ Foodland ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่ถ้าเป็นรสหนึ่งนะครับรสหนึ่งขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับรสหนึ่งนะครับเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟ Buddy Dean ครับ Extra Blend กาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวนะครับทดลอง Buddy Dean Extra Blend หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง 129 บาทนะครับได้มากถึง 165 กรัม สุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้นะครับที่ 7-Eleven ทั่วประเทศ Buddy Dean ครับอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับได้อีกนะครับและเพราะห้องน้ำที่ดีสะท้อนถึงภาพลักษณ์รสนิยมที่ดีครับแอป Urinal ผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับเหมาะอย่างยิ่งครับสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าในห้องน้ำด้วยแอป Urinal หาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับเช่นเดียวกันครับที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ร้านไทย Detergent Shop นะครับมีมอบให้กับพี่ๆทั้งสองท่านด้วยนะครับคนละ2 ซองนะครับผมขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับและวันนี้ครับเราพบกับนวัตกรรมใหม่ Brain Tech Dry Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อแสนง่ายครับเพียงเสียบสาย Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับและน้ำหนักเบาพกพาสะดวกครับกดเข้าหน้า Facebook Tero Digital อย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับใส่โค้ด Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยครับและที่พลาดไม่ได้นะครับละครเวทีสุดแซ่บแห่งปีครับเมืองมารยา The Musical การเชือดเฉือนระหว่างเพียงดาวกับดีนี่เพื่อชิงความเป็นหนึ่งในวงการบันเทิง
ขนทัพนักแสดงแถวหน้านะครับ ทั้งแพทสุธาสินีแอมแมนดาออฟดัมเจมส์มาและนักแสดงฝีมือมากมายนะครับ เริ่มแสดง 17 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ จนถึงวันที่ 27 กันยายนนี้ ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับ สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางครับ และนี่คือทั้งหมดของถกไม่เถียงในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณวิทยากรของเราทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณจตุพรสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จตุพรสวัสดีครับ ผมวารินทร์ สัจเดียวและทีมงานลาไปพร้อมกันเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกช่องทางนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ